วันนี้ Zero to Know ขอชวนทุกคนลองคิดไปไกลกว่าข่าวน้ำท่วมทั่วไปนะครับ ลองนึกภาพว่าวันหนึ่งมหานครนิวยอร์กไม่ได้แค่น้ำท่วมชั่วคราว แต่จมอยู่ใต้น้ำแบบถาวร เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางของโลกจะไปต่อยังไง เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้ไม่ใช่เมืองที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ แต่มันคือภาพอนาคตที่ประกอบขึ้นจากของจริง เทคโนโลยีบางอย่างใช้งานแล้ว โครงสร้างบางแบบเคยใช้จริง แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่เคยถูกรวมกันเป็นเมืองเดียวมาก่อน ภาพอนาคตนี้ถูกเรียกว่า ป้อมปราการลอยน้ำของนิวแอมสเตอร์ดัม แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปที่อดีตของนิวยอร์กแน่นอน ใช่ค่ะ ก่อนจะเป็นนิวยอร์กเมืองนี้เคยชื่อว่านิวแอมสเตอร์ดัม เป็นเมืองของชาวดัช กลุ่มคนที่ขึ้นชื่อที่สุดในเรื่องการอยู่กับน้ำ ประเทศที่สามารถสร้างแผ่นดินจากทะเลได้จริง แต่ในอนาคตที่เรากำลังพูดถึง หากระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างถาวร พื้นที่ชั้นล่างของแมนฮัตตันจม ระบบรถไฟใต้ดินพัง ถนนหลายสายกลายเป็นคลอง ตึกระฟ้าที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของเมือง กลายเป็นเกาะเล็กๆโผล่พ้นน้ำ เมืองไม่ได้หายไป แต่มันเปลี่ยนสภาพ ถูกต้องค่ะ และแทนที่จะหนีขึ้นที่สูงหรือสร้างกำแพงยักษ์สู้กับน้ำ เมืองนี้เลือกทางที่ต่างออกไป คืออยู่กับน้ำ แนวคิดนี้นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า ป้อมปราการลอยน้ำของนิวแอมสเตอร์ดัม แรงบันดาลใจสำคัญมาจากของจริงในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นคือมอนเซลซีฟอร์ดป้อมกลางทะเลของอังกฤษ เป็นโครงสร้างคอนกรีตขาเสายาวปักลงไปในทะเล ออกแบบไม่ให้รับคลื่นลมและการโจมตีได้จริง ในนิวแอมสเตอร์ดัมแนวคิดนี้ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ แต่เปลี่ยนจากป้อมปืนเป็นที่อยู่อาศัย โครงสร้างเมืองและฐานป้องกัน สร้างคร่อมอยู่บนซากตึกระฟ้าที่จมน้ำไปแล้ว เท่ากับว่าเมืองใหม่ไม่ได้ลอยแบบโดดเดี่ยว แต่วางตัวอยู่บนร่องรอยของเมืองเดิม ใช่ค่ะ และเมืองนี้ถูกแบ่งออกเป็นโซนอย่างชัดเจน โซนแรกคือ The Citadel ตั้งอยู่ที่วอชิงตันไฮต์ส์ จุดที่สูงที่สุดของเกาะแมนฮัตตัน เป็นไม่กี่พื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง กลายเป็นศูนย์บัญชาการและที่อยู่ของชนชั้นนำ ส่วนคนส่วนใหญ่ต้องลงมาใช้ชีวิตในโซนที่เรียกว่า Urban Littoral เมืองชายฝั่งรูปแบบใหม่ ที่บ้าน เมือง ถนน และชีวิตประจำวันผูกติดกับน้ำตลอดเวลา และความท้าทายใหญ่ของเมืองนี้ไม่ใช่แค่คลื่นหรือพายุ แต่คือวัสดุเหล็กไม่เหมาะกับน้ำทะเลเพราะการกัดกร่อนและสนิม ดังนั้นโครงสร้างหลักจึงใช้ UHPC หรือคอนกรีตสมรรถนะสูงผสมเส้นใยภูเขาไฟ แข็งแรงกว่าเหล็กแต่ไม่เป็นสนิม และยังมีเทคโนโลยีที่ใช้งานจริงแล้วในบางโครงการ นั่นคือ Self Healing Concrete คอนกรีตที่ผสมแบคทีเรียไว้ในเนื้อปูนเมื่อเกิดรอยร้าวน้ำซึมเข้าแบคทีเรียจะสร้างหินปูนอุดรอยแตกเองทำให้โครงสร้างมีอายุยืนขึ้นอย่างมากเมืองนี้จึงถูกออกแบบมาให้อยู่ยาวไม่ใช่แค่สร้างแล้วซ่อมไปเรื่อยใช่ค่ะ พลังงานของเมืองมาจากกระแสน้ำ East River ซึ่งมีกระแสน้ำแรงตลอดทั้งวัน การติดตั้งกังหันใต้น้ำสามารถผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนอาหารและน้ำสะอาดหัวใจสำคัญของเมืองนี้คือหอยนางรม หอยหนึ่งตัวสามารถกรองน้ำเสียได้ประมาณ 50 แกลลอนต่อวัน การเลี้ยงหอยจำนวนมาก ทั้งให้อาหารน้ำสะอาดและแนวกันคลื่นไปพร้อมๆกัน แต่เมืองนี้ไม่ใช่ยูโทเปียค่ะ เพราะทรัพยากรไม่ได้มีไม่จำกัด ถูกต้องค่ะ เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมระหว่าง Highlanders คนบนที่สูง กับ Floaters คนบนแพและโครงสร้างลอยน้ำ เมืองจึงกลายเป็นสมรภูมิรูปแบบใหม่ ที่การต่อสู้ไม่ได้มีแค่บนบก แต่เกิดขึ้นพร้อมกันบนฟ้า ผิวน้ำและใต้น้ำ สุดท้ายแล้วคำถามใหญ่ไม่ใช่แค่ว่าเราจะอยู่รอดได้ไหม แต่คือโลกแบบไหนที่เรากำลังสร้างขึ้นมา เมื่อแผ่นดินหายไปกฎเก่าอาจใช้ไม่ได้ มนุษย์อาจต้องสร้างกติกาใหม่ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะธรรมชาติ แต่เพื่อเรียนรู้จะอยู่กับมันให้รอด ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป